ไข่เป็นเมนูอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสลองทำเมนูไข่ง่ายๆอย่างไข่สแครมเบิลกับมายองเนสเครปไข่ม้วนเกี๊ยวไข่และไข่ม้วนแฮมดูสิคะเมนูเหล่านี้ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองสตูดิโออาหารจะสอนคุณทำเมนูเหล่านี้ทีละขั้นตอนให้คุณได้อิ่มท้องกับมื้อเช้าที่มีโปรตีนสูง4แบบแล้วจะรออะไรล่ะคะไปเริ่มกันเลย
เมนู Cheesy Spinach and Egg Baked เป็นเมนูประหยัดสุดเฮลตี้เปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์และรสชาติที่รับรองว่าใครได้ลองเป็นต้องติดใจสตูดิโออาหารจะสาธิตให้คุณดูวิธีการทำแต่ละขั้นตอนไปเริ่มกันเลยเมนู Cheesy Spinach and Egg Baked เป็นเมนูประหยัดสุดเฮลตี้เปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์และรสชาติที่รับรองว่าใครได้ลองเป็นต้องติดใจสตูดิโออาหารจะสาธิตให้คุณดูวิธีการทำแต่ละขั้นตอนไปเริ่มกันเลย